วัสดีครับวันนี้นะครับนายให้แมนจาก PDM Mobis นะครับจะมานำเสนอการแกะกล่องแล้วก็มาดูกันว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับที่เห็นในกล่องคือหุ่นยนต์นะครับแต่ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่เราเห็นกันทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของเรานะครับถ้าหากไปเดินห้างเนี่ยก็เห็นมีขายกันเยอะแล้วล่ะครับเอ่อตัวนี้นะครับก็คือเป็นแบรนด์นะครับ Alpha Wiz นะครับโมเดลคือ ZK8077 ก็โรบอทนะครับก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์ทางภาษานั่นเองเขาบอกว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยก็คืออย่างน้อยก็ต้องมีตัวโรบอทอยู่ในบ้านหนึ่งตัวนะครับเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกของเรานะครับก็ถ้ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบันที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็คือเจ้าตัวนี้แหละที่เป็นโรบอทในการทำความสะอาดนั่นเองครับ Alpha Wiz ตัวนี้ผมว่าเรามาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับจริงๆเราคงน่าจะทุกคุ้นเคยนะครับกล่องเนี่ยก็จะมาลักษณะประมาณนี้ครับชุบมีหูหิ้วอย่างดีเลยนะครับชุบมีหูหิ้วเนาะมาดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคือราคาไม่แพงนะที่เฮโรบอทที่เราเห็นเราขายอยู่ตามห้างปัจจุบันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหมื่นมั้งหรือไม่ก็8,000 7,000 8,000 9,000มั้งอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 เท่านั้นเองนะครับก็ถามว่าแพงไหมในมุมของบางท่านนะครับบางคนก็อาจจะมันอาจจะต้องลงทุนนิดนึงแต่ว่าถ้าแลกด้วยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะคุ้มเพราะว่าตัวเขาเรียกว่าในตลาดเนี่ยก็ราคาแพงไว้ง่ายตัวรุ่นอื่นๆที่มีในตลาดก็คือแพงแต่มันก็อาจจะมีจุดต่างนะข้อดีข้อเสียก็ว่ากันไปตัวนี้นะแกะกล่องมาก็จะมีคู่มือมี product manual ให้นะครับซึ่งตัวเมนูตัวนี้ลองแกะดูนะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเป็นภาษาอังกฤษแหละคู่มือตัว Alpha Wiz เนี่ยก็คือเขาจะเป็นแบรนด์นี่ครับเป็นคู่มือภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับก็ international วิธีการต่างๆมีหลายภาษาด้วยแต่คิดว่าไม่น่าจะมีภาษาไทยเฮ้อันนี้แน่นอนครับไม่มีภาษาไทยนะครับก็จะเป็น product manual ก็มีเป็นคู่มือนะครับ Alpha Wiz มีรีโมทในตัวสามารถควบคุมทางงานผ่านรีโมทได้นะครับตัวนี้สามารถควบคุมการทำงานผ่านรีโมทได้มีปุ่มปิดฟังก์ชันก็คล้ายๆทั่วๆไปเหมือนพวกรีโมททีวีนะครับมีควบคุมทิศทางนะครับมีมีนี่ใบพัดต่างๆแพลนเลือกแพลนได้ครับคืออย่างหนึ่งก็คือไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เชื่อมต่อกับแอปบนสมาร์ทโฟนนั่นเองครับใช้รีโมทแล้วก็ผ่าน IR นะครับอินฟราเรดระยะประมาณ4 เมตรนะครับที่สามารถควบคุมได้แกะกล่องมันก็คือจะเจอเจ้าตัว Alpha Wiz นะครับโรบอทเขาเป็นโมเดลเนาะ ZK8077 นะครับก็จะเป็นตัวขนาดก็ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าก็ค่อนข้างใหญ่นะครับอะแดปเตอร์อุปกรณ์ก็จะมีเนี่ยครับอะแดปเตอร์ขนาดก็คือใช้เอาพูดเป็น24 โวลต์ 1 แอมป์นะครับหัวอะแดปเตอร์ก็จะเป็นลักษณะนี้จริงๆหัวนี้ก็ไม่ได้แตกต่างพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นเท่าไหร่นะครับถ้าหากหายไปก็อาจจะซื้อพวกหม้อแปลงเนี้ยมาทดแทนได้นะครับมีตัวนี้ขอเอื้อมไปอีกหน่อยต้องเดี๋ยวนะอันนี้ก็ได้ อันนี้คืออะไรfront side front left นะครับไม่แน่ใจอาจจะเป็นพวกตัวใส่ขยะหรือเปล่าที่จะต้องประกอบเข้าไปในนะครับก่อนดูใส่ถ่านนี่ไงที่เป็นน่าจะเป็นเครื่องของแบตเตอรี่นะครับมีถ่านAA ใช้ AA 2 ก้อนนะครับอันนี้ที่ต้องใช้แน่นอนว่าถ่านคงไม่ได้ติดมาด้วยครับก็จะเป็นลักษณะพลาสติกสามารถถอดแกะได้ร่องรอยนิดนึงโอเคครับก็จะประมาณนี้อีกอันหนึ่งคือตัวน่าจะเป็นฐานตัวนี้ออกมาก่อนเพราะว่าฐานมันยกไม่ได้น้ำหนักใช้ได้อยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นอาจจะไม่เห็นไหมโอเคมันจะเป็นตัวโรบอทนะเดี๋ยวเอาถอดมาวางก่อนมีตัวฐานนะครับเป็นสเตชันของมันคือมันจะเป็นเหมือนเป็นดอกครับมันสามารถที่จะเคลื่อนที่เข้ามาชาร์จไฟเองได้นะครับ
สามารถชาร์จไฟเองได้นี่ก็จะเป็นดอกลักษณะนี้ก็เป็นพลาสติกธรรมดาแหละเวลาใช้ก็คือวางเสียบเอาไว้นะครับน่าจะมีที่เสียบนี่ที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับก็เสียบเอาไว้กับปลั๊กนะครับเวลามันทำงานเสร็จเรียบร้อยตามแผนที่เราสั่งมันนะครับมันก็จะมีทิศทางที่จะเข้ามาชาร์จที่ดอกเองอัตโนมัตินะครับอันนี้มีตัวแปลงนะครับสำหรับปัดอันนี้ต้องประกอบเข้าไปข้างในมันก็จะหมุนปัดฝุ่นเข้าไปข้างในดูดฝุ่นเข้าไปนะครับตอนนี้กล่องค่อนข้างใหญ่ก็มีเท่านี้แหละครับจะตัวโรบอทเอาตัวโรบอทมาดีกว่าตัวโรบอทตัวนี้นะครับก็เป็นลักษณะทรงกลมนะครับน้ำหนักก็พอสมควรเหมือนกันนะเดี๋ยวนะผมขออนุญาตแกะมีเปิดฝามานะครับปุ๊บนี่ครับวัสดุสามารถเปิดฝาได้ข้างในก็จะมีนี่ครับตัวที่เก็บเป็นลักษณะตัวเหมือนคล้ายๆเครื่องดูดฝุ่นนะครับก็จะมีตัวถังเก็บนะครับที่ขนาด 0.7 ลิตรนะครับก็จะมีตัวกรองอยู่นี่มันก็จะดูดฝุ่นต่างๆเข้ามาในนี้นะครับจะเห็นว่าด้านในเนี่ยด้านในตรงนี้นะครับก็จะมีรูนะครับคล้ายๆเครื่องดูดฝุ่นแหละมันก็ปัดเข้ามาถังเก็บแล้วเราสามารถที่จะเอาฝุ่นเนี่ยเอาออกไปทำความสะอาดได้แล้วก็จะมีแปรงมาให้ด้วยนะครับแปรงสำหรับทำความสะอาดโอเคก็เอาไว้ปัดพวกนี้ครับเพราะว่าอีกหน่อยคือถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นพวกตัวกรองอากาศพวกนี้จริงมันสามารถเอาออกได้พวกนี้ก็คือจะเป็นพวกวัสดุสิ้นเปลืองทั่วไปที่อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับในอนาคตก็เป็นยางตามปกติมีแฮนเดิลนะครับนี่ถังปุ๊บประกอบลงไปจริงก็มีเท่านี้นะที่เหลือก็จะเป็นด้านล่างนะครับตัววัสดุก็คือน้ำหนักก็ใช้ได้ก็แข็งแรงดีนะครับน่าจะเป็นน้ำหนักเป็นพวกหม้อแปลงอะไรต่างๆด้านข้างอันนี้มีสวิตช์นะครับแล้วก็นี่ตัวสายเสียบสามารถเสียบชาร์จได้โดยตรงนะครับหรือเสียบพันดอกก็ได้มีสวิตช์เปิดได้นะครับด้านข้างมีอะไรอีกไหมอันนี้น่าจะเป็นพวกเซ็นเซอร์ต่างๆที่อยู่ด้านหน้านะครับเอาไว้ดีเทคนะครับนี่รอบๆว่าข้างหน้าเจออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับชุบมี IR ที่รีโมทนี่จะเป็นตัวรับสัญญาณ IR แน่ๆเลยตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวระบายความร้อนด้านล่างนี่ครับมันก็จะมีพวกตัวแปลงตัวนี้ที่มันหมุนปัดผงเข้ามาด้านในนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นตัวถาดตัวเขาเรียกเป็นอะไรนะเหมือนกับที่โกยผงนะครับแล้วก็จะมีตัวเนี้ยเอาไว้ดูดพวกฝุ่นพวกอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ปัดเข้าไปด้านในตัวนี้ก็จะเป็นหมุนปัดเข้าไปนะครับการทำงานก็จริงๆก็เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันครับคล้ายๆกับเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช่สิเหมือนกับโรบอททั่วๆไปนะครับที่มีขายในปัจจุบันนั่นแหละอารมณ์เดียวกันครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับน่าจะเป็นพวกมอเตอร์เซอร์โวก็หมุนไปการดีไซน์ก็น่าจะคล้ายๆกันล้อก็จะสามารถกลิ้งไปได้ทั่วบ้านเพราะว่าเนี่ยครับทุกๆมุมก็เพราะว่าได้ทุกทิศทางนะครับไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรตัวนี้ก็จะเป็นล้อตามปกติล้อหน้าล้อหลังครับเคลื่อนอันนี้ไม่ควรจะไปนี่กันนะโอเคที่เหลือนะครับมีไฟอยู่ด้านล่างด้วยนี่นานี่เอาไว้พวกโปรเทคต่างๆก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับที่เหลือก็เป็นน็อตนะรูน็อตต่างๆสามารถน่าจะแกะซ่อมได้อันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นอะไรวะพวกหม้อแปลงแน่อยู่ตรงนี้สามารถจะแกะซ่อมได้แน่ๆเลยในอนาคตตัวนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกไม่ได้มีขายในประเทศไทยโดยตรงครับถ้าเสียเนี่ยก็นิดนึงครับก็คืออาจจะต้องส่งไปที่เมืองจีนในการซ่อมก็รับประกันก็ปีหนึ่งตามปกติก่อนใช้นะก็จะมีเอาออกตัวโฟมออก2 อันนะครับก็จริงๆก็เท่านี้แหละครับไม่ได้มีอะไรที่เหลือก็คือต้องมาดูเรื่องของการทำงานของมันว่ามันจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ
ดี๋ยวคงทดสอบกันดูอีกทีแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันโอเคหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ก็คิดว่าก็มาแนะนำนะครับก็คิดว่าน่าจะได้รับอะไรไปบ้างแล้วกันนะครับถ้าสนใจก็ลองสั่งจัดกันดูแล้วกันที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ